ายุเข้าน้ำท่วมจะอพยพรถยังไงวันนี้มีคำตอบค่ะเมื่อเกิดวิกฤตน้ำท่วมสิ่งที่หลายคนกังวลที่สุดก็คือรถและทรัพย์สินที่อาจเสียหายจากน้ำแต่ตอนนี้คุณไม่ต้องกังวลอีกต่อไปเพียงแค่นำมาต่อเรียงกันกลายเป็นทางข้ามหรือพื้นที่จอดรถลอยน้ำได้ทันทีหลังน้ำลดนำมาต่อใหม่เป็นบ้านพักชั่วคราวคาเฟ่ลอยน้ำหรือพื้นที่พักผ่อนริมแม่น้ำได้อีกด้วยแข็งแรงปลอดภัยและใช้งานได้อย่างหลากหลายเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นพื้นที่ของโอกาสด้วยทุนลอยน้ำของโฟทิล่า